นะคะ ตอนนี้ เด็กๆเด็กๆสวัสดีค่ะฟูจิข้างหลังพี่โฟโต้นะคะพี่โฟโต้ลงไปเดินหลังรถไฟแล้วโอ้น้องฟูจิได้ดอกไม้สวยเหรอคะดอกไม้สวยเลยถือให้หน่อยตอนนั้นน่ะเราเดินตรงรางแบบนี้แบบที่พี่โตเดินอยู่อ่ะกับพี่กัดกับหนูกับพี่โตอ๋อเหรอคะและป๊าเป็นคนถ่ายกับแม่เมย์ก่อนสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับสถานีรถไฟกลางดงนะคะไหนอะไรคะไปดูเฉยๆนั่งเฉยๆมาแล้วค่ะรถไฟมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะไปแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยไปแล้วนะคะไปนู่นแล้วหมามันยืนมองรางรถไฟหมาสีน้ำตาลเหรอคะ